วันนี้ซันเลโมพาสต้ามีเมนูอร่อยมาฝากคุณผู้ชมนะครับนั่นคือสปินาชเฟตตูชินีเขียวหวานไก่ย่างครับวันนี้เราใช้เส้นสปินาชเฟตตูชินีซึ่งมีส่วนผสมที่สำคัญของผักสปินาชเขียวหอมได้รสชาติอร่อยแบบธรรมชาติมีประโยชน์ต่อสุขภาพนะครับผสมผสานกับความอร่อยของน้ำพริกแกงเขียวหวานตำรับเด็ดของเรารับรองคุณผู้ชมจะติดใจนะครับสปินาชเฟตตูชินีเขียวหวานไก่ย่างเริ่มจากใส่น้ำลงในภาชนะตั้งไฟพอเดือดใส่เกลือป่นเสริมไอโอดีนคนให้เข้ากันใส่สปินาชเฟตตูชินีเบอร์13กราซันเรโมพาสต้าเส้นแบนเส้นสีเขียวที่ได้จากการใส่ผักโขมลงไปในแป้งดูรัมสีสวยน่ารับประทานแถมได้ประโยชน์ใช้เวลาต้ม8นาทีก็จะได้เส้นแบบอัลเดนเต้เป็นความสุกที่พอดีจากนั้นใส่น้ำมันพืชลงในภาชนะตั้งไฟพอร้อนใส่น้ำพริกแกงเขียวหวานผัดจนมีกลิ่นหอมเติมนมข้นจืดแล้วผัดให้เข้ากันปรุงรสด้วยน้ำตาลปี๊บน้ำปลาพริกขี้หนูสวนมะเขือพวงผัดจนเข้ากันใส่สปินาชเฟตตูชินีเบอร์13ตราซันเรโมที่เตรียมไว้ผัดต่อประมาณ2นาทีก็จะได้เส้นที่สุกแบบพอดีปิดไฟแล้วจะใส่ภาชนะเสิร์ฟวางไก่ย่างไว้ด้านข้างตกแต่งด้วยพริกชี้ฟ้าแดงและใบโหระพาทอดกรอบเพียงแค่นี้ก็พร้อมเสิร์ฟน่ารับประทานใช่ไหมล่ะคะกับเมนูสปินาชเฟตตูชินีเขียวหวานไก่ย่างจำไว้นะครับซันเลโมพาสต้าพาสต้าสำหรับคุณและครอบครัวครับ Family's the place where love never ends